สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันผมได้ต้นมะสังเล็กๆนะครับมาจากร้านค้าต้นไม้นะครับร้านหนึ่งปรากฏว่าเขาเข้าลวดอะไรไว้เป็นรูปทรงน่ารักดีนะครับแล้วก็อยู่ในกระถางที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมก็มาตัดลวดทิ้งนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนใส่กระถางใบนี้ขั้นตอนเป็นอย่างไรติดตามมาครับลวดที่เข้าไว้ผมตัดลวดออกไปแล้วนะครับตัดลวดทิ้งไปแล้วกระถางค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนใส่กระถางบอนไซเลยนะฮะดินโดยปกติแล้วเราจะปล่อยให้แห้งนิดนึงนะครับเพื่อง่ายต่อการเปลี่ยนดินนะครับแต่ตอนนี้เวลาไม่เอื้อมหน่วยนะครับผมก็เลยต้องทำเลยดินก็ยังค่อนข้างชื้นอยู่นะครับผมเซาะไปที่รอบกระถางแล้วไม่รู้นะครับว่ารากมากน้อยแค่ไหนไม่รู้นะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมานะครับต้นนี้น่าจะเป็นมะสังที่เพาะเม็ดไว้นะครับแล้วก็ดัดทำเป็นชั้นๆนะครับเป็นไม้สำหรับเลี้ยงเล็กๆตั้งในบ้านในออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับดินค่อนข้างเหนียวนะเกาะกระถางถ้าเราปล่อยให้แห้งเนี่ยดินเขาจะหลุดจากกระถางง่ายกว่านี้นะครับแต่อันนี้ดินค่อนข้างชื้นนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันนะครับโดยที่เราไม่ลดน้ำดินจะแห้งลงนะครับแล้วก็จะทำให้เปลี่ยนกระถางได้ง่ายขึ้นนะครับดินค่อนข้างชื้นนะครับดินค่อนข้างชื้นถ้าเราเปลี่ยนดินช่วงที่ดินแห้งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนง่ายนะครับคือดินจะไม่ค่อยเหลวหรือเปื้อนมือนะครับแล้วก็ทำงานง่ายขึ้นตัดหรือตัดตุ้มอะไรพวกนี้จะง่ายนะครับไม่ค่อยเลอะเทอะนะฮะนี่รากฝอยเยอะนะครับเอารากฝอยออกรากฝอยเยอะอยู่ครับพอเราเช็ครากฝอยได้ประมาณนี้แล้วก็รู้ว่าเราสามารถตัดให้ได้ตัดสั้นได้เปลี่ยนให้เล็กลงได้ลงกระถางได้นะครับดูปริมาณรากฝอยนะครับมะสังค่อนข้างบอบบางนะครับในกรณีที่เปลี่ยนดินนะครับจะบอบบางกว่าพวกโม่พวกโพไซไกนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ที่เพาะเมล็ดนะครับไม้เพาะเมล็ดรากเยอะแบบนี้เราค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ว่าอัตราการรอดสูงนะครับความเสี่ยงจะน้อยนะครับจะเห็นรากฝอยนะครับแต่ถ้าเป็นมะสังที่ขุดใหม่นะครับเป็นไม้ขุดใหม่จากป่าอะไรพวกนี้นะครับต้องเลี้ยงให้เขารอดก่อนนะครับถึงจะมาแต่งตุ้มให้เล็กลงได้นะครับรากฝอยเยอะอยู่นะครับผมทำการแต่งตุ้มนะครับให้ได้ปริมาณที่จะ
เพียงพอในการใส่ในกระถางได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีรากฝอยนะครับกระถางผมเตรียมไว้แล้วนะฮะเตรียมที่จะใส่กระถางใบนี้นะครับผมเตรียมตะข่ายพลาสติกนะครับไว้รองก้นนะฮะและทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางใหม่ถ้ามีรูร้อยลวดเราก็จะร้อยลวดไปด้วยการร้อยลวดนี่เพื่อที่จะผูกตุ้มให้ตุ้มของกระถางที่ปลูกใหม่ไม่ขยับนะครับหรือหลุดในกรณีที่เราปลูกใหม่รากยังไม่เดินแข็งแรงนะครับการที่เราผูกตุ้มให้มั่นคงเอาไว้เนี่ยจะทำให้ระบบรากไม่ขยับและรากจะเดินได้ดีช่วงที่รากเดินดีต้นไม้ไม่ขยับรากก็จะแข็งแรงต้นไม้จะเติบโตได้เร็วนะครับฟื้นตัวได้เร็วผมก็เตรียมลวดไว้แล้วนะครับแบบนี้หินภูเขาไฟรองก้นใช้วัสดุปลูกสูตร2นะครับที่ผมทำใช้แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับเหมาะสำหรับปลูกมะสังนะครับเพราะจะเป็นใบกัมปูที่เรานำมาร่อนแล้วผสมหินภูเขาไฟลงไปนะครับต้นไม้ที่เราแต่งตุ้มได้แล้วนะครับก็นำลงไปปลูกได้เลยนะครับเราจะทำการผูกตุ้มนะครับพอเราปลูกตุ้มนะครับมันก็จะทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงมั่นคงนะครับสามารถยกได้นะครับเวลาเราปลูกไปเนี่ยต้นไม้เขาจะไม่ขยับแล้วนะครับระบบรากเขาก็จะเดินได้ดีนี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ที่เราได้มาจากร้านไม้ประดับนะครับมาเปลี่ยนลงกระถางบอนไซนะครับหลังจากนี้นะครับเมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดแต่งนะครับตัดแต่งเสร็จเราก็ใช้น้ำยา B1 หรือน้ำยาเร่งรากนะครับลดให้ชุ่มแล้วก็ไว้ในพื้นที่ลำไร7-10 วันนะครับจนกว่าต้นไม้ดูแข็งแรงนะฮะแล้วเราค่อยนำออกแดดหรือนำไปตั้งประดับโชว์ในบ้านหรือโต๊ะทำงานได้นะครับนี่ก็เป็นการขั้นตอนง่ายๆนะครับของการเปลี่ยนกระถางจากกระถางไม้ประดับมาอยู่ในกระถางบอนไซนะครับเราอาจจะริดใบหมดทั้งต้นก็ได้นะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับเมื่อเราริดใบไปแล้วเนี่ยประมาณ7-10 วันเขาก็จะเริ่มแทงใบอ่อนออกมานะครับก็ทำได้เช่นกันเพราะว่าเราตัดรากเขาออกไปนะครับเราก็ทำการริดใบได้นะฮะให้ต้นไม้แตกใบอ่อนออกมาใหม่ครับหลังจากเราเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไว้ในพื้นที่ลำไรลดด้วย B1 ครับแล้วก็รอดูอาการนะครับถ้าใบไม่เหี่ยวไม่เฉา
7-10 วันเขาก็จะแตกใบใหม่ชุดใหม่ออกมานะฮะอันนี้ผมไม่ได้ริดใบออก 100% นะครับริดใบออกบางส่วนนะครับสักประมาณ1 เดือนเขาก็จะสวยนะครับใบก็จะแตกมาเต็มต้นได้ฟอร์มเหมือนเดิมเราก็ไปตั้งโชว์ในสำนักงานโต๊ะทำงานหรือในบ้านได้นะครับในกรณีที่เราตั้งโชว์โต๊ะทำงานหรือในบ้าน 4-5 วันเรานำออกแดดครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มสิ่งสำคัญที่สุดของการเลี้ยงบอนไซกระถางเล็กๆแบบนี้ก็คือการรดน้ำให้ชุ่มและนำไปออกแดดนะครับซึ่งวิธีการนี้จะทำให้ต้นไม้เนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตนะครับแต่ถ้าเราไม่นำไปออกแดดเลยหรือให้น้ำน้อยประมาณ7 วันนะครับต้นไม้ก็จะแห้งหรือเหี่ยวไปแล้วก็ตายในที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงไม้เล็กๆที่เราต้องการไว้ในออฟฟิศในบ้านหรือในร่มนะครับก็ 4-5 วันนำไปออกแดดสักประมาณ1 วันนะครับแล้วก็นำมาเลี้ยงในบ้านตามปกติโดยทั่วไปแล้วเขามักจะมี2 ต้นนะครับต้นหนึ่งออกแดด 2-3 วันแล้วก็เปลี่ยนเอาเข้ามานำอีกต้นหนึ่งไปออกแดดนะครับก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราเลี้ยงในบ้านดูสวยงามแล้วเปลี่ยนไปทุกๆ 4-5 วัน 2-3 วันแล้วแต่กำหนดเวลาของเรานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะเลี้ยงต้นไม้เล็กๆเป็นบอนไซให้อยู่กับเราได้มีอายุยืนยาวครับท้ายคลิปครับเดิมผมเลี้ยงบอนไซเป็นงานอดิเรกครับคือเลี้ยงเล่นๆนะครับเลี้ยงเป็นงานอดิเรกแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับผมก็มีความตั้งใจว่าต้องการทำบอนไซเพื่อประกวดสักต้นหนึ่งผมก็ทำอย่างจริงจังนะครับแล้วค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆนะครับและด้วยความจริงจังเนี่ยผมก็ทำเป็นอาชีพได้นะครับเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้นะครับคือทุกอย่างครับอย่าเห็นอะไรเป็นของเล่นนะครับถ้าเราทำมันอย่างจริงจังศึกษาหาข้อมูลตั้งใจทำจริงๆนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคำว่าของเล่นครับทุกอย่างเป็นของจริงครับสวัสดีครับ